สวัสดีครับมีคนอยากรู้แน่ๆวันนี้ผมเอาไปวิ่งมา Hoka Cielo X1 2.0 2.0 นะทำไมยังไงอะไรพูดสั้นๆเล่าสั้นๆแล้วกันปกติผมไปวิ่งรองเท้าวันแรกผมจะไม่วิ่งหวดไม่วิ่งเร็วอยู่แล้วนะวิ่งให้คุ้นกับรองเท้านวดรองเท้าไปก่อนนะวันนี้วิ่งไปชั่วโมงครึ่ง12กิโลเศษแล้วก็วิ่งสไตล์รวมคูลดาวน์ไปอีก1กิโลนะก็ราวๆ14กิโลน่าจะพอเล่าได้แหละนะไม่ได้วิ่ง5กิโลเหมือนปกติอย่างแรกคือยืนก็เล่าให้ฟังแล้วนะเหยียบให้ดูแล้วด้วยว่ายืนแล้วมันไหลออกอย่างนี้ส้นมันจะถ้ายืนเราทิ้งน้ำหนักลงส้นมันจะแบะออกอย่างนี้เลยแต่ถ้ายืนเต็มเท้าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับความนุ่มโฟมเหมือนเดิมนะแล้วก็ฟีลรองเท้าจริงๆผมว่ามันนุ่มพอๆกับคู่เดิมแต่ว่าเนื้อมันน้อยลงเท่านั้นเองเนื้อตรงนี้คลอดลงแล้วก็นะรุ่นเดิมมันจะวิ่งตรงมาที่ส้นอันนี้เขาคลอดลงเน้นความคล่องแคล่วว่องไวมากขึ้นบริเวณที่สัมผัสพื้นน้อยลงเพราะฉะนั้นมันจะรู้สึกนุ่มน้อยลงนิดหน่อยนะมันจะโหวงเล็กน้อยไม่ล้มเท้าไม่ล้มอย่างที่คิดนะมันโครงนะแต่ไม่ล้มอย่างที่คิดเดินมีสติปกติมากวิ่งช้าๆวิ่งผมวิ่งตั้งแต่เพจ7ครึ่งไปจนถึงเพจ6นะ90นาทีไม่มีปัญหาอะไรเลยสำหรับเจ้า Cielo X1 2.0 มีความมั่นคงสบายลงส้นผมก็ไม่มีปัญหาลงเต็มก็ไม่มีปัญหาลงหน้าก็ไม่มีปัญหาต่างกับ X1 คู่แรกตรงนี้นี่ใครเห็นดำๆตรงนี้ด้านหน้าเท้าเห็นไหมมันหายไปตรงนี้ปีกตรงนี้มันจะรองนิ้วก้อยทำให้เวลาลงเท้าแล้วมันมั่นกว่านิดนึงในขณะที่รุ่น2มันจะยุบลงไปเยอะมากกว่ายุบลงไปเยอะมากกว่าเกิดอะไรขึ้นเกิดการกลิ้งไปข้างหน้าไหลส่งไปข้างหน้าเร็วกว่าเดิมเพราะมันยุบลงไปเลยมันไม่มีการต้านเพราะฉะนั้นมันจะแบบปึ๊บไปอย่างนี้นะฟีลอะถ้าวิ่งแบบไม่จับผิดว่ากันตรงๆผมว่ามันยังได้ความนุ่มความเด้งความไหลเหมือน X1 นะผมจะเรียกว่าอันนี้ X2 จะแหกคอกแล้วเพราะว่ามันเรียกยากเหลือเกินนะมันยังไหลตรงกลางคือถ้าเทียบกันแล้วรองเท้าไม่ได้วางแล้วรู้สึกว่ามันเป็นโค้งแบบคันธนูมันก็ยังมีช่วงแบนตรงกลางแบบรุ่นเดิมดูกันดีๆนะวิ่งแล้วก็ได้ฟีลเดิมคือไหลกลิ้งทิ่มแล้วเจ้านี่ผมว่ามันทิ่มง่ายขึ้นมีความรู้สึกว่าโฟมนุ่มขึ้นโปร่งขึ้นเล็กน้อยเพราะฉะนั้นมันจะกลิ้งมากขึ้นนะทิ้งเท้าไปอะไรไม่มีปัญหาไม่ต้องใช้เรียกว่าไม่ต้องใช้สมาธิมากมายอะไรนะวิ่งคุยกับน้องไปเพลินๆถนนก็เอียงปุปะตามสไตล์สวนที่ผมวิ่งไม่มีปัญหาการล็อกเท้าการระบายดีขึ้นเย็นขึ้นกว่ารุ่นเดิมพอสมควรนะแต่ว่าเท่าที่ผมเจอไม่ได้เจอตอนวิ่งช้านะวิ่งช้ายาวๆเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลยวิ่งไปเรื่อยๆพอมาสไตล์เริ่มรู้สึกอย่างหนึ่งคือหน้าเริ่มสายในนี้ผมก็เลยลองมาไล่เชือกใหม่ปรากฏว่าเชือกยังไล่ได้อีกแสดงว่าเท้าเรายุบลงไปในอินโซลและพื้นรองเท้าแล้วนะเพราะฉะนั้นกรุณารัดเชือกให้แน่นนะเจ้ารุ่น1เนี่ยไม่มีปัญหาแบบนี้มันจะเรียกว่าเป็นปัญหาก็ไม่ได้น่าจะเป็นเพราะว่าความนุ่มของโฟมที่มากกว่า
รุ่น1มัดทีเดียวอยู่เลยแล้วมันก็จะไม่ปริ้นไปปริ้นมาแล้วแต่รุ่น2เนี่ยมันจะปริ้นเล็กๆพอมัดแน่นไล่เชือกใหม่ปุ๊บลองหวดเลยทีนี้ไม่มีปัญหาเลยเพราะว่าตอนแรกที่ก่อนที่จะไล่เชือกเนี่ยผมวิ่งได้ประมาณ31 30นะแล้วรู้สึกว่าหน้ามันสายก็เลยไล่ใหม่ปุ๊บหายโอเคจบเร่งขึ้นได้เป็น2กว่าปกติเร่งสนุกข้อสังเกตที่ผมเจอคือพอวิ่งเร็วแล้วการเปลี่ยนทิศทางสู้รุ่นแรกไม่ได้นิดนึงการเปลี่ยนทิศทางแบบกระทันหันเช่นวิ่งมาตรงๆต้องการเลี้ยวออกไปแบบนี้มันเลี้ยวไม่ออกเพราะรองเท้าจะยุบก่อนพอยุบก่อนปุ๊บมันจะเปลี่ยนทิศไม่ไปต้องชะลอนิดนึงแล้วเปลี่ยนทิศแต่อันนี้คือการเปลี่ยนทิศกระทันหันนะไม่ได้เปลี่ยนแบบค่อยๆเลี้ยวไปถ้าค่อยๆเลี้ยวไปไม่มีปัญหาอันนี้คือเหมือนกับว่าเจอหมาตัดหน้าแล้วจะเลี้ยวอะไรประมาณนี้นะเด้งทรงสบายอ่ะแบบก็งงเลยทีเดียวแบบตอนแรกคือพูดกันจริงๆว่าเราดูโง่เฮงเนี่ยมันเนี่ยนะดูกลางเท้าเนี่ยจะยิ่งเห็นชัดเลยว่ารองเท้ามันแคบกว่าคิดว่ามันจะวิ่งยากมันได้อารมณ์ค่อนข้างเดิมกลิ้งแบบเดิมสบายแบบเดิมนะแล้วยิ่งรู้สึกอย่างหนึ่งคือตอนวิ่งช้าเนี่ยยิ่งวิ่งนานจะยิ่งมั่นคงมากขึ้นเหมือนเราชินมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นการนวดรองเท้าและการใส่รองเท้าให้คุ้นชินก่อนในครั้งแรกๆผมว่ามันจะเป็นการเหมาะมากกว่าที่จะไปหวดเลยนะใส่แล้วหวดใส่แล้วลองเลยหวดในความเร็วเดิมๆโดยยังไม่คุ้นกับรองเท้าอันนั้นเป็นอะไรที่ผมคิดว่าไม่ควรทำสักเท่าไหร่นะครับเราต้องปรับตัวนิดนึงให้กล้ามเนื้อเราชินกับรองเท้านิดนึงจะไม่มีปัญหานะก็ถือว่าเกินคาดหมายวิ่งง่ายกว่าที่คิดนะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดวิ่งเร็วก็ผมว่ามันมั่นคงนะแต่มันมั่นคงแบบมันนุ่มเด้งมันมีความคล่องตัวอารมณ์มันคล้ายโปร4แต่โฟมฟิลโฟมต่างกันนิดนึงมันคล้ายกันมากทั้งส้นที่เล็กๆแล้วก็บีบได้แบบนี้นะแล้วก็หน้าที่นุ่มนะครับผมไม่รู้สึกแข็งนะน่าจะเป็นเพราะตัวผมหนักด้วยรู้สึกว่ามันนุ่มกำลังพอดีไม่มีความกระด้างอยู่ที่ใต้เท้ารู้สึกว่าเวลาสับแรงๆอ่ะพอไปถึง2-4แล้วมันไม่ถึงกับจมแต่มันจะเริ่มคืนช้านิดนึงมันจะมีความนุ่มและมีเสียงเอียดอาร์ตบ้างนิดหน่อยนะเสียงบิดตัวเนี่ยมันบิดได้เยอะพอสมควรนะเพราะว่าเอวมันเล็กมากคอร์ดมากนอกนั้นก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวไปลองวิ่งอีกสัก 2-3 รอบเดี๋ยวจะมาทำรีวิวอันนี้ถือว่าเป็นการมาเล่าสู่กันฟังกับวันแรกกับ Hoka Cielo X1 2.0 นะครับเดี๋ยวมาเล่าต่อลืมไปนิดหนึ่งผมวิ่งเสร็จแล้วคือก่อนวิ่งอะรองเท้าก็เหลือแค่นี้อันนี้เป็นนิ้วโป้งนะเหลือประมาณนี้วิ่งเสร็จก็เหลือประมาณเนี้ยคือมันวางได้ไม่เต็มโป้งมันจะประมาณนี้ปิดไอ้ตรงหัวกันชนเนี่ยปิดไปเลยนิ้วโป้งผมจะปิดหัวกันชนไปก็คือผมว่ามันยาวกว่าพวกปารีสแต่ว่าสั้นกว่าโปร4แบบนิดหนึ่งแค่นี้นิดเดียวจริงๆสั้นกว่าโปร4นิดเดียวนะประมาณมิล2มิลแต่ยาวกว่าปารีสเนี่ยจะสั้นกว่านี้ประมาณสัก2มิลได้มั้งมิล2มิลนะก็ต่างกันนิดหน่อยไม่มีปัญหาในการชนเตะอะไรนะครับแต่ถ้าคนเท้ากว้างก็อาจจะรู้สึกอึดอัดกว่ารุ่นเดิมเล็กน้อยเพราะรุ่นเดิมผ้ามันยืดได้